จอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลนะคะช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะคลิปนี้จะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะสร้างเสื้อปกปีกนกมุมฉากเนาะตามหน้าปกเลยนะคะเพื่อนๆสร้างแพทเทิร์นเสื้อเข้ารูปพอดีตัวขึ้นมาก่อนนะคะสร้างที่ EP 192นะคะเป็นเสื้อติดกระดุมหน้าเผื่อยื่นติดกระดุม2 เซนครึ่งนะคะจากจุดนี้สร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะตัวนี้ก็ก๊อปออกมาแล้วเรียบร้อยปิดเกล็ดนะคะปิดเกล็ดทุกส่วนเลยปิดเกล็ดทุกส่วนเราจะแยกตรงชายเพื่อที่จะแยกวาดปกได้ง่ายขึ้นเสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อตัวสั้นเพื่อนๆกำหนดความยาวเสื้อตามที่เราต้องการนะคะจะทำยาวหรือจะทำสั้นเป็นเสื้อครอปแล้วแต่มันตามหน้าปกนะตัวนี้ก็จะกำหนดตัวเสื้อยาวประมาณเส้นสะโพกบนนะเส้นสะโพกเล็กประมาณนี้คือเส้นนี้ตรงนี้คือเส้นเอวถูกต้องไหมตรงนี้เส้นสะโพกเล็กจะใช้ความยาวอยู่ที่เส้นสะโพกเล็กประมาณนี้เพื่อนๆอยากได้ความยาวเท่าไหร่จัดไปนะคะจัดไปตามใจของเรานะตัวนี้เป็นเส้นสะโพกเล็กนะก็จะแต่งชายนิดหน่อยเส้นตรงนี่ค่ะเก็บขึ้นมานิดหน่อยตรงด้านข้างเก็บขึ้นมา1 เซนขีดแต่งโค้งเส้นชายใหม่นะคะความยาวแล้วแต่เรานะคะตามชอบเลยตรงนี้คือความยาวเสื้อก็ตัดออกไปเลยนะคะกำหนดความยาวเสื้อเสร็จแล้วเรียบร้อยตัดออกมาเรียบร้อยจะปิดเกล็ดนะคะส่วนที่เป็นเกล็ดไหล่นะตรงจุดนี้เกล็ดรักแร้เพราะว่าเป็นเสื้อเข้ารูปพอดีตัวก็เลยเก็บตรงที่ทรงของรักแร้ด้วยนะคะประมาณครึ่งเซนประมาณนี้ลูกค้าไซส์เล็กนี่ค่ะตัดเลยค่ะสร้างแพทเทิร์นเสื้อเข้ารูปพอดีตัว EP 192นะคะความยาวแล้วแต่เราขออนุญาตนะคะนี่ค่ะขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะก็จะตัดตรงนี้นะเพื่อที่จะให้เขาแยกออกไปเวลาเราวาดปกจะได้วาดง่ายๆนะคะตัวนี้ก็จะเน้นไปที่ปกนะแขนก็สร้างใส่แล้วแต่เราจะทำเป็นแขนธรรมดาหรือแขนยกรูดแล้วแต่นะคะแขนธรรมดาเพื่อนๆก็ไปสร้างที่ EP 57นะแขนยกรูดเบาๆก็สร้างที่ EP 79ค่ะนี่นะคะปิดเกล็ดเลยสร้างเสื้อเสร็จแล้วเรียบร้อยเพื่อนๆอย่าลืมปรับไหล่นะคะเช็คความเรียบร้อยของไหล่ก่อนไหล่ด้านหลังจะต้องสูงกว่าด้านหน้า1 เซนนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมปิดแล้วเรียบร้อยนะคะตรงรักแร้ด้วยเสร็จแล้วเรียบร้อยเช็ครักแร้นะคะนำชิ้นหลังเรานะคะที่เราได้นี่ค่ะอย่าลืมนะคะตรงจุดนี้สำคัญแต่ละจุดนะเวลาเราทำแพทเทิร์นเสื้อนี่ค่ะดูความเรียบร้อยของรักแร้ว่าโค้งสวยไหมนะคะตัวนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยโค้งเสร็จทีนี้เราจะมาวาดปกนะคะการวาดปกนะคะความลึกของปกเสื้อคอเสื้อตัวนี้ก็จะทำลึกอยู่ที่13 เซนนะคะลูกค้าชอบใส่ลึกๆจากตรงนี้เดี๋ยวก็จะบอกว่าให้วาดลึกคอลึกตามสัดส่วนของเรานะคะเพื่อนๆค่ะถ้าไม่ชอบลึกมากก็ใช้อยู่ที่11 เซนนะคะ11 เซน12 เซน13 เซนลึกตามสัดส่วนของเรานะคะลึกตามสัดส่วนของเราคอลึกก็จะใช้ตัวนี้อยู่ที่13 เซนคือมันแล้วแต่ของละท่านนะคะ13 เซนวัดจากเส้นคอลงมา13 เซน10 เซน11 เซน12 เซน13 เซนแล้วแต่เรานะคะแล้วแต่สัดส่วนของบุคคลท่านนั้นๆความกว้างนะคะคอกว้างจากจุดนี้จากเส้นฐานคอวัดออกไป1 เซนครึ่งค่ะจากจุดนี้นะจากจุดนี้นะ1 เซนครึ่งแล้วใช้ไม้บรรทัดนะคะวางตรงเส้นที่เราวัดจากเส้นคอมา1 เซนครึ่งผ่านจุดเส้นคอที่เราลึกวัดจากจุดนี้วัดลึกมาเท่าไหร่เราคอลึกของเราลึกเท่าไหร่วัดจากจุดนี้เราทำสัญลักษณ์เอาไว้นะคะวางแบบนี้นะอันนี้เส้นคอจริงอันนี้เส้นคอที่เราวัดออกมา1 เซนครึ่งวางแบบนี้นะคะนี่ค่ะวางแบบนี้นี่เลยท
ำเหมือนเดิมนะคะทำเหมือนที่ก้อยพาทำทุกครั้งปกนี้เขาเรียกว่าปกในตัวนะเรียกปกในตัวนะคะได้อย่างนี้นะแล้วเราก็ขีดเส้นแบบนี้ใส่ให้ได้ลักษณะนี้ไม่งงนะแบบนี้นะคะเส้นคอนี่เขาเรียกว่าเส้นคอจริงต่อมาปกนะคะรูปทรงของปกของเขาเนี่ยก็จะเป็นปกปีกนกป้านนี่ค่ะวางไม้บรรทัดตรงเส้นกลางตรงนี้เรียกเส้นกลางตรงนี้เส้นคอที่เราวางไว้อย่างนี้นะคะเขาจะเป็นรูปทรงลักษณะนี้นี่ค่ะวางเป็นมุมฉากเป็นเส้นขนานแบบนี้เลยนี่ค่ะนี่ค่ะปกเขาจะเป็นแบบนี้นะนี่ค่ะความลึกแล้วแต่เรานะคะไม่จำเป็นต้องทำลึกเหมือนอย่างที่ก้อยทำนะนี่ค่ะวางไม้บรรทัดแบบนี้ขีดเส้นตัดให้เป็นมุมฉากแบบนี้นะคะทีนี้ปกด้านบนเราต้องการใหญ่เท่าไหร่แล้วแต่เราตัวนี้ก็จะทำปกใหญ่นะคะจากเส้นคอหาเส้นไหล่นะคะจากจุดนี้มาจุดนี้วัดกี่เซนครึ่งหนึ่งของไหล่ตัวนี้12เซนครึ่งหนึ่งก็คือ6เซนเราจะใช้ครึ่งหนึ่งของไหล่ก็ได้หรือจะเล็กกว่าก็ได้แล้วแต่เราความใหญ่ของปกขึ้นอยู่กับเราความพอใจของเรานะคะให้กะตอนแรกถ้าเรากะไม่ถูกเราก็อันดับแรกก็คือแบ่งครึ่งของไหล่แบ่งครึ่งของไหล่จากจุดนี้มาจุดนี้แบ่งครึ่งคือตรงนี้ถ้าสมมุติว่าปกเราอยู่ตรงครึ่งหนึ่งของไหล่เนี่ยมันจะใหญ่ไปไหมเราไม่ชอบแต่ถ้าดูตามหน้าปกเขาจะเล็กกว่าครึ่งหนึ่งของไหล่นิดหนึ่งฉะนั้นจากครึ่งหนึ่งของไหล่ก็จะถึบเข้ามาประมาณ1เซนนะคะประมาณ1เซนตรงนี้คือครึ่งหนึ่งของไหล่นะคะครึ่งหนึ่งของไหล่แล้วก็จะถึบเข้ามาจากครึ่งหนึ่งของไหล่1เซนคือจุดนี้คือจุดปกใช้ไม้บรรทัดนะคะขีดตรงปกเขาจะเป็นปกเส้นตรงนี่ค่ะแล้วก็วัดจากจุดสังเกตได้ว่าปลายปกของเขาจะอยู่ตรงเส้นคัดเส้นยอดอกพอดีคือตรงจุดนี้นี่ค่ะเราก็ตีตรงขึ้นไปหาเส้นที่เรากำหนดว่าเราต้องการปกใหญ่เท่าไหร่แค่นี้เองนะคะปกรูปทรงปกเป็นอย่างนี้นะคะรูปทรงปกเขาเป็นแบบนี้นี่ค่ะแล้วก็ขีดต่อมาเราจะลอกปกออกมานะคะใช้ไม้บรรทัดเพื่อนมองเห็นไหมอ่ะมันสีตรงเส้นนี้จะเป็นเส้นที่ก้อยคัดเส้นปิดเกล็ดแล้วติดสกอตเทปมันจะดูไม่ออกเนาะเส้นที่ปกที่เราวาดคือเส้นนี้ก้อยหาสีที่มันต่างกันขีดให้เพื่อนๆดูนะนี่ค่ะอันนี้คือปกอันนี้ปกที่เราจะกิ้งออกไปนะคะอันนี้คือเป็นเส้นปกที่เราจะกิ้งออกไปนี่ค่ะมองออกไหมนี่ค่ะเป็นมุมเหลี่ยมใช้กระดาษมาลองเลยค่ะนี่ค่ะปกในตัวนะคะตรงนี้มันไม่ยากนะคะวิธีสร้างการแยกจะเหมือนเดิมที่ก้อยพาทำคือปกในตัวเพียงแต่ว่ารูปทรงของปกเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับการวาดของเรานะคะพับเส้นนี้พับเส้นคอจริงนะคะพับเส้นคอจริงพับเข้าไปเลยค่ะพับแล้วเราก็กดรอยในส่วนรูปปกที่เราวาดนะคะนี่ค่ะกิ้งออกไปเลยเส้นไหลด้วยนะคะเส้นไหลกิ้งออกไปแล้วก็เส้นปกที่เราวาดนี่ค่ะเส้นปกที่เป็นมุมฉากนะคะแล้วก็ขีดเส้นตามเส้นรอยปลุที่เรากดรอยออกมานะคะนี่ค่ะจากจุดนี้นะมันจะเป็นเส้นลักษณะนี้นะนี่ค่ะตามเส้นที่เรากลิ้งเลยค่ะต่อมาในส่วนของคอด้านหลังคอด้านหลังนะคะคอด้านหน้ากว้างออกไปเท่าไหร่คอด้านหลังก็ต้องกว้างออกไปเท่ากันนะคะก็คือนำคอฐานคอของจุดด้านหลังและด้านหน้ามาชนกันนะคะมาชนกันนี่ค่ะตรงนี้คือจุดข้างคอคือ1เซนครึ่งคอหลังลึกลงนะคะในจุดนี้ลึกลงไปอยู่ที่ 0.5 ถึง 0.75 นะคะโค้งเลยตัวนี้ก็ใช้กะแบบโค้งเลยนะก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไม้บรรทัดพยายามฝึกให้ชินด้วยมือของเราเองด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะจะได้ไม่ต้องไปติดไม้บรรทัดหัวนกแก้วมากมายนะจากเส้นคอหลังที่เราโค้งนะคะวัดว่ากี่เซนตัวนี้ของก้อยได้อยู่ที่9เซนนะได้อยู่ที่9เซนจดตัวเลขเอาไว้คอหลัง9เซนพอเราทาบตรงคอเสร็จแล้วเรียบร้อยอย่าลืมเช็คตรงไหล่ด้วยนะคะเขาบาลานซ์กันไหมให้เขาโค้งสวยให้บาลานซ์กันนะ
ให้สมูทนะคะเวลาเราไปเข้าแขนจะได้สวยๆนี่ค่ะทีนี้ในจุดที่เราจะคัดเส้นก็คือครึ่งหนึ่งของไหล่เสื้อตามหน้าปกเขาจะคัดเส้นตรงไหล่นะคือจุดนี้นะคะคือจุดนี้เราก็ตีเส้นคัดลงไปเลยหาด้านหลังนะนี่เลยนี่ค่ะตีเส้นทีเดียวเลยนะคือจุดเซตคัดเส้นของไหล่ด้านหลังนี้นะคะเอาให้จบเลยทีเดียวนะนี่ค่ะคัดเส้นตรงไหล่นะคะส่วนของคอด้านหลังที่เราโค้งได้คือ9เซนเนาะตรงจุดนี้นะคะ9เซนจดตัวเลขเอาไว้ก็ขออนุญาตนะคะแป๊บนึงความใหญ่ของปกมันขึ้นอยู่กับเรานะคะความเหมาะสมของแต่ละท่านนะคะบางท่านตัวเล็กเราทำปกใหญ่ไม่สวยนะให้ทำเข้ากับสมส่วนของหุ่นเรานะคะเราตัวใหญ่เราก็ทำปกใหญ่ได้แล้วแต่เรามันจะไม่มีกฎตายตัวสิ่งที่กฎตายตัวก็คือการแยกและก็การสร้างปกนะคะวิธีสร้างวิธีขีดนะสิ่งที่ตายตัวนะคะกำหนดตัวเลขใหญ่ของปกไม่มีนะพอเราได้แบบนี้เสร็จนะคะใช้แม่บรรทัดขีดแบบนี้เลยทำเหมือนเดิมนะคะเพื่อนขาจากเส้นคอด้านในเส้นนี้ขีดยาวขึ้นไปนะนี่ค่ะให้เกิดเส้นลักษณะนี้ค่ะแบบนี้นะตรงเส้นปกที่เราร่างออกไปนี่ค่ะแล้วก็เอียงขึ้นไปนี่ค่ะวัดจากเส้นไหล่เท่ากับคอหลังที่เราโค้งได้9 เซนครึ่งวัดขึ้นไป9 เซนครึ่งจากจุดไหล่ตรงนี้นะคะเท่ากับคอหลังที่เราโค้งได้คือ9 เซนของเพื่อนๆเท่าไหร่บางท่านตัวเล็กอาจจะ8 เซนครึ่งนะคะ8 เซนถึง8 เซนครึ่งนะถ้าท่านไหนที่ผอมๆตัวนี้ก็คือมาตรฐานคนหนปกติทั่วไปนะบางท่านก็จะ9 เซนครึ่งหรือ10 เซนก็ได้นะคะแล้วแต่นะแล้วแต่หุ่นของท่านนะคะจากจุดนี้วัดขึ้นไปเท่ากับคอหลังที่เราโค้งได้แล้วตีมุมฉากนะคะตีมุมฉากขออนุญาตนะก็ขออนุญาตตัดออกไปก่อนนะคะให้จะได้แลดูเป็นสัดส่วนเนาะเอาทีละจุดค่ะตรงเส้นที่เราขีดตรงขึ้นมาจุดนี้ตัดออกไปก่อนนะคะตัดออกไปเลยเราจะแบ่ง3ช่องจากจุดนี้มาจุดนี้เท่ากับคอหลังที่เราโค้งได้คือ9 เซน9 เซนเราก็แบ่ง3ช่องคือหาร3นะคะตัวนี้ก็ใช้กะเอานะนี่ค่ะตีเส้นไหลใหม่นี่ค่ะตีให้เขาเป็นเส้นตรงเราจะแบ่งเป็น3ช่องก็คือหาร3แต่ละช่องที่เราจะตัดแยกก็คือตรงจุดนี้1 2และ3ตรงนี้คือเส้นกลางหลังนะอย่าไปมองนะเผื่อกระดาษเอาไว้เผื่อคอหลังขาดและเกินเราจะได้เติมกระดาษได้นะคะขาดแล้วก็เติมออกไม่พอเราก็เพิ่มออกมาตัดแยกนะคะตัวนี้ปกจะไม่แบะมากก็จะแยกอยู่ที่ช่องละ 2.5 ก็คือครึ่งหนึ่งของครึ่งเซนนะคะครึ่งหนึ่งของครึ่งเซนเพราะว่าปกไม่ใหญ่มากก็จะแยกอยู่ที่ 0.25 ครึ่งหนึ่งของครึ่งเซนนะคะเพื่อนๆไม่งงนะแต่ละช่องนี้ค่ะก็จะแยกนิดเดียวนะคะจะแยกนิดนึงแต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนทำปกใหญ่แยกอยู่ที่ครึ่งเซนนะคะคือการแยกของตัวเลขตัวนี้มันไม่มีตัวเลขบอกไม่มีตัวเลขตายตัวว่าคุณจะต้องแยกเฉพาะเท่านี้นะตรงนี้มันไม่มีตัวเลขบอกก็คือเราจะแยกจำนวนว่ากี่เซนกี่มิลก็ขึ้นอยู่กับปกเสื้อนะคะแต่การทำปกสร้างปกหาร3นี่คือตรงนี้เราต้องจำและจดนะคะแล้วคือตรงนี้ต้องแยก3อยู่แล้วคือต้องหาร3แน่นอนอยู่แล้วต้องบังคับว่าคุณจะต้องหาร3นะคะแต่ตัวเลขการแยกไม่มีนะแยกอยู่ขึ้นอยู่กับปกของเรานะตัวนี้ก็จะแยกอยู่ที่ 0.25 ก็คือครึ่งหนึ่งของครึ่งเซนนะคะนี่ค่ะแยกเลยไม่งงนะคะเพื่อนๆมือใหม่ไม่งงนะก็จะพยายามอธิบายให้เข้าใจนะถ้าเพื่อนๆท่านไหนเป็นแล้วก็กอผ่านได้เลยนะคะกอผ่านไปก่อนเนาะอันนี้ให้เพื่อนๆมือใหม่เขาดูกันก่อนเพื่อนๆที่ทำเป็นแล้วก็กอผ่านไปก่อนนะนี่ค่ะจะแยกอยู่ที่ 0.25 ครึ่งหนึ่งของครึ่งเซนทีนี้พอเราแยกเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็จะแต่งปกใหม่นะคะในส่วนของคอด้านหลังนะคะที่9 เซนที่ของเราวัดเอาไว้เมื่อกี้ทุกครั้งที่เราแยกปกเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะต้องเช็คนะคะเราจะต้องเช็คนะ
จากจุดนี้มา9เซนได้ไหมของก้อยพอดี9เซนไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องตัดนะคะใช้เส้นนี้เลยทุกครั้งเราจะต้องเช็คนะคะนี่ค่ะแล้วเราก็วัดเลยจากจุดนี้กี่เซนเท่ากันนะคะตัวนี้ของก้อย7เซน7เซนแล้วก็7เซนจนมาถึงเส้นไหลนะคะแล้วก็โค้งตรงเส้นที่เข้าหักเข้างอตรงที่เราแยกนะคะนี่ค่ะได้แล้วนะคะตัดออกไปนี่ค่ะตรงเส้นปกที่เราวาดนะคะทีนี้เราก็มาลองพับดูปกเราก็จะเห็นรูปทรงของปกเลยว่าหน้าตาเขาเป็นลักษณะไหนเวลาเราพับลงไปนะคะตรงปกเราก็จะได้ตรงกับที่เราวาดออกไปเราร่างขึ้นมาตั้งแต่แรกนะคะอันนี้คือการสร้างปกในตัวนะคะเพื่อนขานี่ค่ะปกเขาจะไม่แบะมากในส่วนของด้านหลังนะเพื่อนๆไม่งงนะในส่วนของกระดุมนะคะกระดุมเราก็ขีดตรงนี้นะคะให้กะเลยจากเส้นปกนี่แหละเอาเส้นปกนี่เลยที่เราขีดเป็นฉากนี่นะตรงนี้ถ้าเราไปกะจังหวะของรังกระดุมผิดก็จะไม่สวยนะนี่ค่ะรังกระดุมนี่ค่ะเอาเส้นนี้เลยเอาเส้นที่เราตีเส้นฉากตอนที่เราร่างปกขึ้นมาเส้นนี้นะคะแล้ววัดจากเส้นริมเข้ามา1เซนครึ่งนะคะ1เซนครึ่งคือประมาณนี้ตรงนี้คือเส้นกลางถูกต้องไหมเส้นกลางตัวเรานะ1เซนครึ่งรังกระดุมก็จะใหญ่อยู่ที่ประมาณ2เซนนะคะอันนี้คือเราร่างขึ้นมาเม็ดแรกส่วนที่เหลือเม็ดที่2เม็ดที่3ขึ้นอยู่กับความยาวเสื้อของเราว่าเราจะทำรังกระดุมห่างกันอยู่ที่กี่เซนกี่นิ้วนะคะขึ้นอยู่กับความยาวมาตรฐานหลักๆแล้วความยาวของกระดุมนะคะของรังกระดุมน่ะส่วนมากก็จะใช้อยู่ที่7เซนนะคะ7เซนหรือประมาณ3เซนครึ่งขอโทษค่ะหรือประมาณ3นิ้วนะคะ2นิ้วครึ่ง3นิ้วประมาณนี้มันจะไม่มีกำหนดว่าคุณจะต้องทำรังกระดุมนี่ห่างเท่านี้นิ้วเท่านี้เซนนะมันขึ้นอยู่กับความยาวของตัวเสื้อของเราหลักๆแล้วเขาจะใช้ความยาวของรังกระดุมห่างกันอยู่ที่3นิ้วถ้าเป็นหลักนิ้วนะถ้าเป็นหลักเซนก็จะประมาณ7เซนนะอยู่ประมาณนี้ก็ขึ้นลงได้ตามสัดส่วนของความยาวเสื้อของเราตัวนี้กระดุมเขาจะเม็ดถี่ตามทรงเสื้อเขาจะเม็ดถี่ก็จะห่างกันอยู่ประมาณ1นิ้วครึ่งประมาณนี้ค่ะเราก็ใช้กะใช้ดุลพินิจของเรานะคะตรงนี้มันขึ้นอยู่กับสายตาของเรานะมันจะไม่มีอะไรที่ว่าตายตัวนะนี่ค่ะเราก็ทำกระดุมเหมือนกับเม็ดแรกเลยนะคะนี่เลยอันนี้เขาจะเป็นกระดุมถี่ๆหน่อยนะคะมันเป็นการดีไซน์นะคะแล้วเราก็วัดเข้ามาจากสาบตรงนี้เข้ามา1เซนครึ่งนะคะ1เซนครึ่งนี่ค่ะ1เซนครึ่ง1เซนครึ่ง1เซนครึ่งกระดุมก็จะใหญ่อยู่ที่2เซนครึ่งนะคะเวลาเราติดกระดุมก็จะอยู่ตรงกลางตัวพอดีก็คือเส้นนี้คือเส้นกลางถูกต้องไหมแต่ถ้าเพื่อนๆบางท่านมือใหม่จะวัดจากตรงนี้มาคือเริ่มเจาะตรงนี้เลยวัดมาถึงตรงนี้มันไม่ใช่นะคะเราจะต้องให้เม็ดกระดุมรังกระดุมตรงกลางของรังกระดุมอยู่ตรงเส้นกลางตัวของเราคือเส้นกลางเสื้อที่เราวัดสร้างขึ้นมาตอนแรกตัวนี้คือเส้นกลางตัวเผื่อยื่นกระดุมออกมา2เซนครึ่งเพื่อนๆไม่งงนะเสื้อตัวนี้คัดเส้นตรงไหล่นะนี่ค่ะก็คือเส้นนี้ขีดยาวเลยค่ะขีดยาวขึ้นไปตรงเส้นไหล่ตรงที่เส้นคัดเส้นอย่าลืมนะตรงจุดนี้เราต้องโค้งให้สวยนะตรงนี้อย่าลืมนะตรงนี้สำคัญนะคัดเส้นเสื้อเข้ารูปเนี่ยนี่ค่ะแล้วก็ตัดออกไปการตัดสาบก็เหมือนเดิมนะคะตัดสาบก็เหมือนเดิมคือถ้าเราพอที่จะมีเนื้อผ้าเยอะถ้าเราพอมีผ้าเยอะนะคะตัดเส้นเต็มเลยก็ได้ตัดเส้นในตัวของสาบเต็มเหมือนตัวจริงเลยก็ได้แต่จะไม่ใหญ่กว่าตัวจริงนะคะอย่าให้ใหญ่ถึงเกล็ดตรงนี้นะจะทำให้เสื้อสาบรั้งและตรึงนะคะตรงจุดนี้นะอันนี้ไม่งงนะตัวนี้ก็ชิ้นหลังเราก็ตัดออกไปตรงคัดเส้นไหลนะคะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนขาวิธีสร้างเสื้อปกปีกนกมุมฉากนะคะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นะคะแบ่งปันให้ดูทุกวันค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ